สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาสัจจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed เทนเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่นอายุ17ปีรูปหล่อแสบแซบประเภทเจ้าชู้ขี้เล่นไม่มีความรับผิดชอบเรียนบ้างไม่เรียนบ้างชอบปาร์ตี้มีเสน่ห์กับผู้หญิงแต่ไม่เคยจริงจังกับใครเลยมีนเป็นเด็กสาววัยรุ่นอายุ16ปีเป็นเด็กเรียบร้อยใจอ่อนถูกเทนตามจีบจนใจอ่อนใจละลายเป็นแฟนคนแรกของเทนที่เขาบอกว่ารักแต่สุดท้ายก็โดนเทนหลอกพลอยเป็นเด็กสาววัยรุ่นอายุ16ปีเป็นเด็กเปรี้ยวมั่นใจเป็นอีกคนหนึ่งที่ตกหลุมรักความมีเสน่ห์ของเทนมีใจกล้าได้กล้าเสียและไม่ยอมใครง่ายๆเทนเป็นวัยรุ่นที่ใช้ชีวิตตามใจตัวเองใช้เสน่ห์เข้าหาผู้หญิงมากมายจนสุดท้ายไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับทั้งมีนและพลอยในเวลาที่ไล่เลี่ยกันจนกระทั่งทั้งสองตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจจากความสนุกกลายเป็นความวุ่นวายเป็นความลับและเมื่อความลับเริ่มเปิดเผยขึ้นทีละนิดทีละนิดเทนเริ่มถูกกดดันจากทั้งครอบครัวของฝ่ายหญิงสังคมรอบข้างและในที่สุดก็ต้องเผชิญกับความจริงที่ตัวเองไม่เคยคิดรับผิดชอบไม่นานหลังจากที่มีนและพลอยตรวจพบว่าตัวเองตั้งครรภ์ในเวลาที่ไล่เรียกกันทั้งคู่ก็รู้ว่าพ่อของเด็กคือคนเดียวกันนั่นคือนายเทนเมื่อความจริงเปิดเผยเทนเห็นเทนที่เคยหัวเราะเสียงดังกับนิ่งเงียบสนิทในห้องเรียนไม่กล้าสบตาใครๆเพื่อนทุกคนเริ่มตีตัวออกห่างครอบครัวของเด็กผู้หญิงโกรธแค้นและขู่จะดำเนินคดีแม่ของมีนลูกสาวฉันไม่มีวันต้องมาเลี้ยงลูกคนเดียวนายต้องรับผิดชอบเทนตอบผมไม่ได้ตั้งใจแม่ของมีนพูดว่านายไม่ได้ตั้งใจหรือว่านายไม่เคยคิดที่จะรับผิดชอบถ้านายไม่มาแต่งงานกับลูกสาวฉันจะได้ดำเนินคดีกับนายสุดท้ายเทนจำยอมต้องแต่งงานกับมีนก็อยู่เลี้ยงกันแบบลุ่มๆดอนๆมีปากเสียงทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันเขาทำงานขับรถมอเตอร์ไซค์ส่งสิ่งของเงินเดือนไม่มากมายพอเลี้ยงตัวรอดไปวันๆอยู่อย่างไม่มีอนาคตที่ข้อมือของเทนสักชื่อลูกชาย2 คนคนหนึ่งชื่อต้นอีกคนหนึ่งชื่อนายเขาก็พยายามทำงานเพื่อส่งเสียพลอยและลูกอีกคนหนึ่งแต่ชีวิตที่ไม่เคยวางแผนอะไรไว้ทำให้เขามีหนี้สินล้นท้นท่วมตัวทำให้ชีวิตของเขาต้องทะเลาะกันทุกวันเพราะเรื่องเงินที่ไม่พอใช้จ่ายมีนได้พูดกับเทนว่านี่หรือชีวิตที่นายมอบให้กับฉันและลูกนายทำลายอนาคตของฉันเทนตอบฉันก็แค่เด็กคนหนึ่งในตอนนั้นฉันไม่รู้ตัวว่าต้องทำอย่างไรเทนและมีนใช้ชีวิตคู่อยู่กันจนมีลูกอายุได้10 ขวบมีนจึงหอบลูกและข้าวของออกจากบ้านเช่าของเทนเพราะรู้อยู่เต็มอกว่าถ้าคืนอยู่ต่อไปลูกต้องไม่มีอนาคตแน่และชีวิตคู่ก็ไม่เคยมีความสุขเลยทะเลาะกันทุกวันเพราะความไม่เข้าใจกันและค่าครองชีพที่ไม่พอใช้จ่ายมีนทนพฤติกรรมของเทนไม่ไหวที่เขาไม่มีความรับผิดชอบครอบครัวถึงจุดสิ้นสุดความอดทนจึงย้ายไปอยู่กับแม่ของเธอเทนไม่เคยทำร้ายใครด้วยมือแต่เขาทำร้ายด้วยความที่ไม่รับผิดชอบทุกๆเช้าเทนจะหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาอ่านเป็นรูปวาดที่ลูกชายชื่อต้นวาดให้ในตอนที่ต้นอายุ5 ขวบเป็นรูปที่เทนกับต้นยืนยิ้มอยู่ข้างสนามฟุตบอลเขาเก็บมันไว้อย่างดีเหมือนมันเป็นลมหายใจสุดท้ายของเขาพร้อมกับจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่ลูกชายของเขาเขียนไว้เมื่อตอนอายุ10 ขวบพ่อไม่ต้องกลับมาก็ได้นะครับถ้าพ่อไม่อยากอยู่กับพวกเราผมไม่อยากให้แม่ร้องไห้ทุกวันผมจะโตขึ้นโดยไม่มีพ่อก็ได้นะครับพ
พอมีนแยกไปอยู่กับแม่ได้2 ปีเขาก็เริ่มออกตามหามีนและลูกแต่ถูกบล็อกทุกช่องทางให้ขาดการติดต่อต่อมาไม่นานนักวันหนึ่งเห็นข่าวจากใน Facebook จากเพื่อนเก่าลงว่าพลอยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ลูกชายวัยเดียวกันกับต้นของเธอรอดชีวิตแต่บาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลจุดๆเทนรีบไปที่โรงพยาบาลนั้นโดยที่ไม่ได้บอกใครว่าเขาคือพ่อของเด็กคนนั้นที่นอนบาดเจ็บสาหัสเขาเดินออกไปอย่างเงียบๆไม่กล้าแม้แต่จะจับมือของลูกชายตัวเองที่นอนสลบหมดสติอยู่วันหนึ่งฝนตกหนักเทนต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งของตามปกติรถเสียหลักชนกับรถอีกคันหนึ่งเขานอนแน่นิ่งอยู่ริมถนนก่อนจะหมดสติเขามองเห็นภาพย้อนอดีตเสียงหัวเราะของเขาตอนอายุ17 ปีน้ำตาของมีนรอยยิ้มของพลอยมือเล็กๆของลูกชายและเสียงสุดท้ายที่ดังอยู่ในหัวของเขาคือคำว่าพ่อแต่เขาไม่เคยได้ยินจากลูกชายจริงๆเลยบางครั้งกรรมไม่ได้มาในรูปแบบของการลงโทษทันแต่มาในรูปแบบของโอกาสที่เราไม่มีวันได้แก้ไขอีกเลยความรักที่เราเคยมองข้ามจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่เราร้องหาในวันที่ไม่มีใครเหลืออยู่ข้างๆเราเลยต้นลูกชายของเธอเติบโตขึ้นมาพร้อมบาดแผลจากอดีตของพ่อและเผยให้เห็นความสำเร็จที่เขาได้มาไม่ใช่เพราะพ่อแต่คือสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากความเจ็บปวดและคำสัญญาของตัวเองต้นลูกชายของเทนอายุ25 ปีแล้วเป็นนักจิตวิทยาได้รับรางวัลระดับประเทศจากการช่วยเหลือเยียวยาเด็กที่มาจากครอบครัวแตกแยกเขาเป็นคนที่เงียบสุขุมมีแววตาที่เศร้าลึกๆอยู่ตลอดเวลาเขาไม่เคยพูดถึงคำว่าพ่อแม้แต่ครั้งเดียวในความทรงจำของต้นพ่อคือคนที่ทำให้แม่ร้องไห้ทุกคืนในวัยเด็กต้นเคยนั่งรอพ่อหน้าบ้านทุกวันรอคำขอโทษรออ้อมกอดรอการยอมรับว่าเขาเป็นลูกแต่สิ่งที่เขาได้รับก็คือเสียงตะโกนของแม่ให้ปิดประตูบ้านและเงียบงันต้นจึงสาบานกับตนเองว่าผมจะไม่มีวันเหมือนอย่างเขาอย่างเด็ดขาดต้นเรียนหนังสืออย่างหนักทำงานหนักเรียนจนจบจิตวิทยาพร้อมกับเกียรตินิยมอันดับ1และในวันที่รับปริญญาเขาถ่ายรูปร่วมกับแม่โดยมีเก้าอี้วาง1 ตัวอยู่ตรงกลางมันคือเก้าอี้ของคนที่ควรจะอยู่แต่ไม่เคยมาเลยหลายปีผ่านไปต้นได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากโรงพยาบาลชายคนหนึ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อหลายปีก่อนทิ้งทรัพย์สินไว้เล็กน้อยและจดหมายฉบับหนึ่งถึงลูกชายของเขาต้นเกือบจะโยนจดหมายฉบับนั้นทิ้งไปแต่ก็เปิดอ่านดูต้นไม่ได้ร้องไห้เขานิ่งเงียบและพับจดหมายใส่กระเป๋าเสื้อเขาไปเยี่ยมที่หลุมศพพ่อเป็นครั้งแรกเขาไม่ได้เอาดอกไม้ผลไม้หรือพวงมาลัยแต่เอารูปใบเก่าๆใบหนึ่งเป็นรูปตอนที่เขาเรียนจบแล้ววางบนหลุมศพของพ่อพร้อมกับเขียนข้อความไว้หลังรูปว่านี่คือสิ่งที่ผมเป็นเพราะคุณไม่เคยอยู่จากนั้นเขาหันหลังกลับเดินไปโดยไม่พูดอะไรอีกเลยกรรมของเทนผู้เป็นพ่อไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดที่เขาได้รับแต่คือความสำเร็จของลูกที่พ่อไม่มีส่วนรู้เห็นเลยแม้แต่น้อยลูกเติบโตมาโดยไม่มีพ่อแต่พ่อไม่มีวันโตพอที่จะเป็นพ่อคนได้จริงๆกล่าวถึงลูกชายอีกคนหนึ่งที่เกิดจากพลอยอายุเท่าๆกับต้นเติบโตมากับยายหลังจากที่แม่พลอยเสียชีวิตเขาชื่อนายจากอุบัติเหตุรถชนเขาจำเหตุการณ์วันนั้นได้ดีวันที่ฝนตกหน้ากระจกรถเต็มไปด้วยหยดน้ำคำถามที่ไม่มีใครตอบนายถามยายว่าผมรอดชีวิตมาเพื่ออะไรในเมื่อคนที่ผมรักมากที่สุดไม่อยู่แล้วพ่อผมอยู่ที่ไหนท
ทำไมเขาไม่มาหาผมเลย ยายหลบสายตาหลานและตอบว่าก็เพราะเขาไม่อยากรู้จักลูกนะจ๊ะนายพยายามดิ้นรนเพื่อเรียนต่อมหาวิทยาลัยทำงานพาร์ทไทม์ในตอนกลางคืนและเรียนหนังสือในตอนกลางวันเขาไม่เคยหยุดถามในใจเลยว่าถ้าพ่ออยู่ผมจะลำบากแบบนี้ไหมถ้าพ่อรักแม่ผมคงได้ยินคำว่าพ่อภูมิใจในตัวลูกสักครั้งหนึ่งนายไม่ได้เป็นเด็กเกเรไม่ได้เป็นเด็กที่เรียนเก่งที่สุดแต่เป็นเด็กที่มีความอดทนมากที่สุดวันหนึ่งนายเปิดลิ้นชักเก่าๆในห้องแม่พบกล่องเล็กๆใบหนึ่งภายในมีกระดาษจดหมายฉบับหนึ่งจากผู้ชายคนหนึ่งไม่มีชื่อมีแต่ลายมือที่เขียนถึงพลอยว่าถ้าชาตินี้ฉันมีโอกาสจะดูแลเธอได้จริงฉันจะทำแต่มันไม่มีวันนั้นและรูปถ่ายขาวดำใบหนึ่งรูปผู้ชายคนหนึ่งยืนยิ้มหน้ากล้องเป็นรอยสักเล็กๆที่ข้อมือสองข้างข้างหนึ่งสักว่าต้นอีกข้างหนึ่งสักว่านายเขาช็อกน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวนายไม่เคยเจอหน้าพ่อไม่รู้ด้วยว่าพ่อของเขาตายไปแล้วไม่รู้ว่าพ่อของเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำไว้มากแค่ไหนนายได้เดินทางไปที่สุสานที่อยู่ในบันทึกเก่าๆที่แม่เขียนไว้ว่าเป็นสุสานประจำตระกูลของพ่อนายลองเดินทางไปดูที่สุสานเขายืนอยู่หน้าหลุมศพของเทนชายที่เขาไม่เคยรู้จักเขาหยิบกระดาษเขียนจดหมายแผ่นเล็กๆไว้บนหลุมศพว่าผมไม่โกรธนะผมแค่เสียใจที่เราไม่เคยได้พบกันเลยแม่บอกว่าความรักที่แท้จริงคือการให้อภัยโดยไม่ต้องรอคำขอโทษผมเป็นคนสุดท้ายที่แบกรับกรรมของพ่อจากนั้นเขาก็เดินจากไปพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆไม่ใช่เพราะเขามีพ่อแล้วแต่เป็นเพราะเขาปล่อยพ่อไปแล้วบางคนเกิดมาเพื่อให้อภัยไม่ใช่เพราะพวกเขาอ่อนแอแต่เพราะพวกเขาแข็งแรงมากพอที่จะเอาความเจ็บปวดที่จะไม่เอาความเจ็บปวดไปส่งต่อให้ใครเรื่องนี้สะท้อนถึงมุมมองของวัยรุ่นที่รักสนุกโดยไม่คิดถึงผลลัพธ์จากการกระทำที่คึกขนองและสะท้อนถึงมุมมองของผู้หญิงที่ต้องแบกรับผลของความรักที่พังลงอย่างโดดเดี่ยวสวัสดีค่ะ